คนพูดหญิงหรือผู้ชายอ่ะอัดหนึ่งน้องเป็นตัวเมียค่ะชื่อคุณนายคุณนายค่ะคุณนายจะไปไหนคุณนายบอกว่าคุณนายจะไปกินข้าวแล้วคือดิน้องคนนายอยู่จังหวัดเกาะสมุยค่ะนั่นนะนี่นะครับมีบอกคอด้วยเป็นแมวพันธุ์อะไรไม่รู้ น่าจะเปอร์เซียเลยครับผมเกิดมาผมก็เป็นแบบนี้หนูเกิดมาหนูก็เป็นแบบนี้แหละค่ะรู้แค่ว่าหนูสวยและน่ารักใช่ไหมชื่อคุณนายครับผมไปแล้วนะครับ